สวัสดีครับทุกคนมาพบกับพีท X New Lifestyle นะครับใน EP นี้นะครับพีทจะมาในหัวข้อเรื่องที่ว่าไม่จำเป็นแค่บนเตียงไประเบียงบ้างก็ได้ไม่ใช่เรื่อง18บวกหรือ20บวกอะไรนะแต่พีทจะมาพูดถึงเรื่องระเบียงคอนโดนั่นเองว่าเมื่อเราซื้อคอนโดแล้วเนี่ยระเบียงจะมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็พื้นที่จะขนาดใหญ่หรือเล็กดีหรือว่าควรวางตำแหน่งระเบียงไว้ตรงไหนบ้างว่าแล้วไปดูกันเลยครับตามอาร์ตที่เก่าสามารถทำอะไรตรงระเบียงได้บ้างทำไมต้องหัวเราะด้วยก็ทั้งห้องว่ะคอนโดห้องนอนคอนโดหนึ่งตารางเมตรคืออะไรคอนโด1ห้องนอนนะครับคอนโดแมวก่อนที่เราจะลงลึกไปในรายละเอียดนะครับพี่ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆน้องมาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องคอนโดนิวแล้วก็ EP นี้ด้วยนะคะมากดไลค์กันเยอะๆเนาะสำหรับการมีระเบียงคอนโดนะครับมันก็เปรียบเสมือนการมีพื้นที่ outdoor ส่วนตัวครับซึ่งก็ไม่เหมือนกับพื้นที่ที่เป็นส่วนกลางของคอนโดเนาะสำหรับพีทเองเนี่ยก็ชอบระเบียงที่มีความกว้างๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างอาร์ตเนี่ยชอบมีระเบียงที่คอนโดไหมชอบครับพี่ถ้ามีมันก็รู้สึกแบบโล่งๆเนี่ยชอบเหมือนแบบได้ออกไปดูวิวสัมผัสอากาศข้างนอกอะเนาะใช่ทีนี้หลายๆโครงการเนี่ยก็จะมีระเบียงที่มีตำแหน่งแตกต่างกันออกไปเนาะก็คือส่วนใหญ่คอนโดปัจจุบันเนี่ยก็จะมีระเบียงไว้ตรงครัวบ้างไว้ตรงห้องนั่งเล่นบ้างหรือว่าตรงห้องนอนบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งสำหรับพีทเองเนี่ยก็คือพีทชอบระเบียงไว้ตรงส่วนของห้องนั่งเล่นและส่วนของอาร์ตอะชอบระเบียงไว้ตรงตำแหน่งไหนส่วนตัวผมชอบแบบระเบียงที่อยู่ตรงห้องนั่งเล่นเพราะอะไรแบบว่าใช้ชีวิตอยู่ในห้องนั่งเล่นใช่ป่ะแล้วแบบผมเห็นระเบียงผมก็จะออกไปนั่งผ่อนคลายก็คือมันเหมือนเชื่อมคอนเน็กชันได้ง่ายมากขึ้นฟังก์ชันกับฟังก์ชันที่เป็นระเบียงถูกไหมเหมือนกันเลยพี่ก็ชอบอย่างที่พี่บอกว่าชอบระเบียงที่อยู่ตรงบริเวณห้องนั่งเล่นมากกว่าใช่ปะก็คือเราด้วยไลฟ์สไตล์ของเราอะเราก็จะอยู่ห้องนั่งเล่นมากที่สุดเมื่อเราไม่ได้ไปทำงานหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเราก็จะอยู่บริเวณห้องนั่งเล่นมาดูทีวีกินข้าวเล่นเกมอะไรต่างๆก็อยู่ห้องนั่งเล่นแล้วก็บางทีอาจจะมีกินหมูกระทะใช่ไหมเราก็ความกลิ่นความอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถออกจะถ้ามีระเบียงกว้างๆอ่ะเราก็สามารถออกไปกินหมูกระทะตรงระเบียงได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีคอนเน็กชันมีการเชื่อมต่อฟังก์ชันที่ง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะปลูกต้นไม้หรือว่าอะไรก็ตามมันเชื่อมต่อฟังก์ชันได้ง่ายมากที่สุดอะไรก็เลยแบบชอบที่ระเบียงอยู่ตรงห้องนั่งเล่นมากกว่าซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะครับไม่ว่าจะระเบียงอยู่ตรงจุดไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นส่วนที่นอนหรือว่าตรงห้องครัวมันก็มีผลกับห้องนั้นๆนะครับซึ่งจะมีผลอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีผลยังไงบ้างหรือว่าต้องคำนึงอะไรบ้างครับก็เริ่มต้นกับสิ่งที่มีผลไม่ว่าจะระเบียงอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องช่องแสงนะครับด้วยการออกแบบเราเนี่ยระเบียงเนี่ยก็จะมาพร้อมกับประตูบานเลื่อนประตูกระจกบานเลื่อนบานสไลด์ไม่ว่าจะเป็น2บานหรือ3บานก็ตามนะครับแน่นอนว่าห้องนั้นก็ได้ช่องแสงเพิ่มมากขึ้นทีนี้สมมุติว่าถ้าระเบียงเนี่ยอยู่ตรงส่วนห้องนั่งเล่นใช่ไหมครับแน่นอนว่าในส่วนห้องนอนมันมีหน้าต่างแหละมันก็มีช่องเปิดมีหน้าต่างบานกระทุ้งอะไรก็แล้วแต่บางทีบางโครงการนะครับเขาก็ไม่ได้ให้หน้าต่างที่บานใหญ่มากนะครับมันก็จะมีผลเรื่องช่องแสงเป็นพิเศษแต่ถ้าในส่วนของโครงการไหนเนี่ยมีช่องแสงไม่ว่าห้องนอนหรือว่าห้องนั่งเล่นที่แบบให้บานเต็มมาแน่นอนว่ามันได้ช่องแสงที่เยอะมากอยู่แล้วมันก็เป็นข้อดีของโครงการนั้นของห้องนั้นไปเลยนะครับหลักๆเนี่ยก็มันก็มีผลกับช่องแสงแหละไม่ว่าจะระเบียงจะอยู่ตรงจุดไหนก็ตามนะครับในส่วนของข้อต่อไปนะครับก็คือจะมีในส่วนของเรื่องการถ่ายเทอากาศนั่นเองแน่นอนว่าถ้ามีช่องเปิดใหญ่ๆมีประตูตรงระเบียงที่อยู่ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะครับมันก็ย่อมระบายพวกกลิ่นต่างๆได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่อาจจะชอบกินทุเรียนใช่ไหมหรือว่าพวกของปิ้งย่างต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะระบายกลิ่นได้ดีมากขึ้นนะครับแน่นอนว่ากลับกันนะครับถ้าสมมติว่าไม่ได้มีระเบียงอยู่ตรงห้องนั่งเล่นนะครับอาจจะเป็นประตูช่องเปิดเล็กๆเงี้ยแน่นอนว่าการระบายกลิ่นก็ระบายได้แหละแต่อาจจะแบบไม่ได้โฟไม่ได้ระบายกลิ่นได้รวดเร็วขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบกินอาหารที่ห้องนั่งเล่นอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็นประตูระเบียงเนี่ยที่ห้องนั่งเล่นน่าจะดีกว่านะครับแน่นอนว่าถ้าประตูระเบียงเนี่ยไปอยู่ในส่วนของห้องนอนเนี่ยมันก็จะช่วยระบายกลิ่นอับต่างๆในห้องนอนได้ดีนะครับแล้วก็อีกเหมือนกันถ้าประตูระเบียงไปอยู่ในส่วนของห้องครัวเนี่ยก็ระบายกลิ่นในการทำอาหารได้ดีเช่นกันตรงเนี้ยจะเหมาะกับ
คนที่ชอบทำอาหารเป็นพิเศษครับมาถึงหัวข้อต่อไปนะครับมาถึงกิจกรรมตรงระเบียงคือทำอะไรนอกระเบียงได้บ้างถามอาร์ตที่เก่าสามารถทำอะไรตรงระเบียงได้บ้าง กินข้าวครับ ทำไมต้องหัวเราะด้วย ก็คือระเบียงอ่ะผมจะชอบไปนั่งกินข้าวอยู่ตรงระเบียงผม จริงๆมันจริงๆสมมติว่าถ้ากินข้าวตรงระเบียงอ่ะก็คือความกลิ่นต่างๆอ่ะมันก็จะไม่ติดตรงห้องนอนถูกปะมันก็จะระบายอากาศได้ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งกิจกรรมตรงระเบียงอ่ะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สวนปลูกต้นไม้นะครับคือเราอยู่ในเมืองใช่ไหมเราก็อยากจะมีพื้นที่สวนพื้นที่สีเขียวๆไว้นิดๆหน่อยๆเป็นส่วนตัวก็ยังดีถูกไหมครับซึ่งตรงเนี้ยแน่นอนว่าใครที่มีระเบียงเนี่ยก็อยากจะมีสวนส่วนตัวอยู่แล้วนะครับคิดว่าไม่ว่าระเบียงน่ะจะอยู่ตรงห้องนอนห้องนั่งเล่นหรือห้องครัวเนี่ยก็สามารถปลูกสวนได้หมดสำหรับใครที่แบบชอบสวนจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยการที่ปลูกสวนปลูกต้นไม้ไว้ตรงระเบียงนั่งเล่นหรือว่าระเบียงห้องนอนเนี่ยน่าจะดีที่สุดใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นระเบียงในครัวเราก็อาจจะไม่ได้เห็นส่วนของเราบ่อยเนาะแล้วก็พื้นที่ระเบียงสำหรับใครที่ชอบกิจกรรมปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยไม่ระเบียงที่อยู่ห้องนอนหรือว่าห้องนั่งเล่นก็น่าจะดีที่สุดเนาะกิจกรรมต่อไปก็คือทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นถูกไหมครับหาเก้าอี้สนามแบบแนวชิลๆมาวางอย่างเงี้ยอาร์ตก็ชอบนั่งเล่นตรงระเบียงถูกไหมถ้ามีระเบียงกว้างๆหน่อยก็น่าจะดีถูกไหมครับแล้วก็อยู่ในตำแหน่งห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยมันก็น่าจะสามารถคอนเน็กชันกับส่วนนั่งเล่นที่เป็นอินดอร์ได้ง่ายด้วยเช่นกันถูกไหมครับกิจกรรมต่อไปก็คือใครที่แบบอยากได้ฟิลนั่งปิ้งย่างเนี่ยแต่ถ้าระเบียงจะไปอยู่ห้องนอนปุ๊บเนี่ยเวลาที่แบบปิ้งย่างแล้วก็ข้างๆเป็นห้องนอนอ่ะถ้าสมมติว่าเราเปิดประตูเข้าไปกลิ่นปิ้งย่างเนี่ยต้องเข้าห้องนอนแล้วก็ไปติดกับพวกที่นอนพวกฟูกอะไรแน่นอนถูกไหมครับการที่มีระเบียงอยู่ห้องนอนแล้วอยากได้แนวแบบทำอาหารปิ้งย่างตรงระเบียงก็อาจจะไม่เหมาะสมถูกไหมครับแน่นอนว่าใครอยากได้ฟิลแบบเนี้ยระเบียงที่อยู่ตรงห้องนั่งเล่นก็น่าจะดีที่สุดกิจกรรมต่อไปก็คือตากผ้านั่นเองซึ่งชาวคอนโดเนี่ยก็คิดว่าอาจจะเลิฟกิจกรรมนี้อยู่แล้วนะครับทุกคนก็ต้องซักผ้าตากผ้าถูกไหมแต่ก็จะมีบางทีมันก็จะมีเครื่องซักผ้าที่ทั้งซักทั้งอบในตัวครับก็ทุกคนเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับก็คือเราก็จะสามารถใช้ระเบียงได้อย่างเต็มที่เลยนะเวลาใครที่แบบตั้งเก้าอี้ไว้นั่งชิลเนี่ยเวลาตากผ้าเราก็ไม่จำเป็นต้องย้ายเลยนะครับซึ่งอาจจะต้องเลือกเครื่องซักผ้าที่แบบทั้งซักทั้งอบในตัวก็จะดีที่สุดครับเนื้อหาที่พีพูดไปนะครับก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้เนาะก็จะเป็นเรื่องของตำแหน่งว่าตำแหน่งระเบียงอาจจะอยู่ตรงจุดไหนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยนะครับว่ามันจะเหมาะที่ห้องนั่งเล่นมากกว่าที่ห้องนอนมากกว่าหรือครัวมากกว่านะครับซึ่งที่พีทบอกไปเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ต้องคำนึงกันเนาะสำหรับในหัวข้อต่อไปนะครับพีทก็จะพูดถึงแนะนำโครงการระเบียงตอบโจทย์นะครับมันก็จะมีบางโครงการเหมือนกันเนาะที่ระเบียงของเขาเนี่ยกว้างมากแล้วก็มันก็จะเชื่อมได้ทั้งห้องนอนแล้วก็ห้องครัวเลยนะแล้วก็อีกโครงการนึงเนี่ยจะเป็นโครงการที่ระเบียงอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ทางเข้าการเชื่อมต่อเนี่ยก็คือเชื่อมได้ทางห้องนอนแล้วก็ห้องว่ะแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะครับซึ่งพีทยกตัวอย่างมา2โครงการด้วยกันนะครับโครงการแรกเนี่ยก็คือ The Origin รัชดาลาดพร้าวนะครับซึ่งโครงการนี้ทางคอนโดนิวเองนะครับก็ได้ไปรีวิว YouTube รีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถไปดูรีวิวโครงการได้เพิ่มเติมเลยนะครับเดี๋ยวทางเราก็จะแปะลิงก์ตรง description ไว้ให้นะครับซึ่งเราไปดูแปลนกันแปลนที่พีทยกตัวอย่างมาให้เนี่ยก็คือจะเป็นไทป์1ห้องนอนนะครับ B5 ขนาด33ตารางเมตรนะครับซึ่งเห็นไหมดูจากแปลนแล้วเนี่ยระเบียงนี่คือใหญ่มากแล้วก็มันเชื่อมต่อได้ทั้งห้องครัวและห้องนอนเลยนะแน่นอนว่าปลูกต้นไม้ได้เต็มที่วางโต๊ะเก้าอี้นั่งชิลๆได้เต็มที่แน่นอนแล้วก็เขาก็จะมีเครื่องซักผ้าตรงเชื่อมกับครัวด้วยก็คือตากผ้าได้ด้วยครบทุกฟังก์ชันในการใช้งาน outdoor เลยนะครับกับอีกโครงการหนึ่งที่พีทหยิบยกมานะครับก็คือเป็นโครงการโอกะHouse ของแสนสิรินะครับซึ่งที่ไทยที่พีทยกตัวอย่างมาเนาะก็จะเป็นคอนโดขนาด1ตารางคอนโดห้องนอนคอนโด1ตารางเมตรคืออะไรคอนโด1ห้องนอนนะครับคอนโดแมวไปต่อไม่ถูกเลย1ห้องนอนก็จะเป็นแปลนตามนี้เลยนะครับถ้าดูจากแปลนแล้วเนี่ยจะเห็นว่าระเบียงไม่ได้กว้างมากหรอกแต่มันก็จะมีทางเชื่อมทางห้องนอนห้องนั่งเล่นเนี่ยให้เราสามารถไปสูดอากาศข้างนอกได้ไปชมวิวข้างนอกได้จาก2ช่องทางก็คือไม่
ก็คือฟังก์ชันมันเชื่อมกันได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะในหัวข้อต่อไปนะครับเป็นข้อดีข้อเสียแล้วกันว่าขนาดพื้นที่ระเบียงเนี่ยควรที่จะมีขนาดใหญ่หรือว่าเล็กดีนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นเหมือนเป็นคำถามที่พีทได้ดูหัวไว้ตั้งแต่แรกนะครับว่าขนาดพื้นที่มันควรจะเป็นเท่าไหร่ดีนะครับกับทาวน์คอนโดที่อยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับทีมระเบียงขนาดใหญ่แล้วเนี่ยก็แน่นอนว่าระเบียงเนี่ยขนาดใหญ่สิดีใช่ไหมเพราะว่ามันจะได้มีพื้นที่มากๆในการไม่ว่าจะนั่งเล่นหรือว่าปลูกต้นไม้ก็ตามเพราะว่าต้นไม้ทุกต้นมันก็ไม่ได้เป็น house plant ที่ปลูกในอินดอร์ได้เนาะหรือว่าอาจจะมีพื้นที่เราสามารถแบบนั่งชมวิวต่างๆก็ได้นะครับสมมติว่าถ้าเป็นระเบียงที่อยู่ในจุดที่เป็นวิวดีมากๆวิวเมืองสวยมากๆมันก็ทำให้ระเบียงตรงนั้นมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นและทำให้ห้องนั้นมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นปีต่อมานะครับทีมระเบียงเล็กนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็อาจจะมีข้อดีไม่นะอาจจะไม่มีข้อดีเลยซึ่งไม่จริงนะครับซึ่งระเบียงเล็กเนี่ยก็จะมีข้อดีอยู่นะเพราะว่าพื้นที่ระเบียงเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่านับเป็นพื้นที่ตามโฉนดของห้องนั้นด้วยเช่นกันนะครับแน่นอนว่าถ้าระเบียงเล็กเนี่ยหมายความว่าภายในห้องเนี่ยอาจจะมีพื้นที่ที่เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับพีทยกตัวอย่างเปรียบเทียบง่ายๆสมมติว่าห้องขนาด30ตารางเมตรนะครับห้อง A เนี่ยมีพื้นที่ประมาณ30ตารางเมตรใช่ไหมมีพื้นที่ระเบียงเนี่ย8ตารางเมตรแน่นอนว่าภายในห้องก็จะมีพื้นที่22ตารางเมตรใช่ไหมครับส่วนห้อง B เนี่ยก็คือมีพื้นที่ระเบียง4ตารางเมตรเท่านั้นแต่ภายในห้องเนี่ยก็จะเป็น26ตารางเมตรนะครับแน่นอนว่าใครที่ไม่ได้มีไลฟ์สไตล์ที่จะแบบคำนึงถึงระเบียงขนาดนั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนๆก็จะได้พื้นที่ภายในห้องเพิ่มมากขึ้นนั่นเองต่อไปเป็นทีมระเบียงดับเบิลบาลโคนี่นะครับก็จะมีบางโครงการเหมือนกันนะที่เขาได้ออกแบบส่วนระเบียงนะครับก็คือมันเหมือนมีประตู2ชั้นนะครับประตูที่เชื่อมระหว่างห้องภายในห้องกับส่วนของระเบียงนะครับแล้วก็จะมีตรงส่วนของหน้าต่างที่บริเวณระเบียงทีหนึ่งก็จะเป็นดับเบิลบาลโคนี่นะครับอย่างเช่นโครงการของอนันดาเดเวลอปเมนต์นะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นดับเบิลบาลโคนี่หลายโครงการเลยต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการนับพื้นที่ภายในห้องซึ่งอย่างที่พี่บอกไปเนาะว่าการที่พื้นที่ระเบียงครับมันก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในโฉนดพื้นที่ของเราด้วยเช่นกันนะครับซึ่งพีทก็อาจจะมีบทความแนะนำเกี่ยวกับเป็นบทความที่การนับพื้นที่ห้องนะครับถ้าเอาคร่าวๆเลยเนาะเราก็จะนับทุกพื้นที่เลยนะครับที่อยู่ภายในห้องเราอย่างเช่นการแบ่งพื้นที่ผนังระหว่างห้องที่อยู่ข้างๆกันนะครับส่วนมากเนี่ยผนังก็จะหนา10 เซนใช่ไหมทีเนี้ยการนับเราก็จะแบ่งกันคนละครึ่งก็คือ5 เซนพื้นที่5 เซนตรงนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่ของเราที่เป็นโฉนดของเราด้วยนะครับหรือว่าช่องชาร์ปก็ตามนะครับหรือว่าเป็นช่องพวกระบบท่ออะไรต่างๆเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็จะไม่ได้รวมอยู่ในพื้นที่ตามโฉนดของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถไปหาอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับก็คือจะเป็นบทความเกี่ยวกับการนับขนาดพื้นที่ของห้องนะครับซึ่งพีทเนี่ยก็จะแปะลิงก์ไว้ตรง description นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไม่ใช่เรื่องบนเตียงแต่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับระเบียงบ้างก็ได้ที่พีทแล้วก็ทีมงานนำมาฝากกันเนาะซึ่งเป็นข้อคำหนึ่งนะครับในการเลือกคอนโดว่าจะเลือกระเบียงไว้ตำแหน่งไหนดีนะครับอาจจะมีเพื่อนๆที่ซื้อคอนโดไปแล้วเงี้ยอาจจะมีระเบียงอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นห้องครัวหรือห้องนอนนะครับก็สามารถเม้นต์มาพูดคุยกันได้นะครับว่าเฮ้ยที่เรามีระเบียงอยู่ตรงห้องนั่งเล่นมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับหรือใครมีคำถามอยากถามเพิ่มเติมเนาะว่าจะเลือกคอนโดแบบไหนดีเลือกระเบียงยังไงดีคอนโดนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็พิมพ์เข้ามาสอบถามกับเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องคอมเมนต์ของ YouTube ก็ตามหรือว่าอินบ็อกซ์ของ Facebook คอนโดนิวก็ตามนะครับทางเราเนี่ยก็ยินดีตอบเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับแต่อาจจะตอบช้าไปบ้างนะเพราะอาจจะมีทางลูกเพจเนี่ยเข้ามาตอบกันเยอะมากมายต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะส่วนครั้งนี้ไปแล้วสวัสดีครับ